นี้นะครับก็จะไปที่ร้านสติการกลางของระบบต้องซึ่งบริเวณด้านหน้าก่อนติดผลิตแล้วก็ตัวนี้เราจะมีเรื่องของทางน้องทหารครับที่ว่าไม่สะดวกในการรับบริการที่กรมทหารบกกำลังติดได้แล้วก็สามารถที่จะมารับบริการได้ก็อาจจะมีประชาชนด้วยครับที่การสวัสดิการได้ก็ยินดีครับจริงๆวันนี้ทหารในกรมสวัสดิการทหารบกก็จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติก็ตัวนี้ก็เป็นหน่วยแพทย์ของกรมแพทย์ทหารบกในบริการที่มีมาแล้วครับที่จะตรวจสุขภาพบริการทันตกรรมทดสอบสมรรถภาพร่างกายมีรับบริจาคโลหิตหมอผู้ฝังเข็มเข้าไปใครจะบริจาคเงินซื้อเสื้อกันหนาวกันหนาวเพื่อส่งต่อตัดผมฟรีอาหารฟรีชมการแสดงดนตรีก็หมดเลยทุกอย่างเลยสินค้าราคาถูกผมพลทหารสุภชัยวงศ์นครครับผมพลทหารนรินทร์ยินดีครับผมพลทหารเลอยพงษ์นรชาครับผมพลทหารภูนาถดอกแก้วครับกับผมพลทหารนครยมทิครับผมพลทหารกาลันแสมโนครับผมพลทหารคมสันทวงศ์ครับผมพลทหารปฏิภาณสุริยวงศ์ครับผมพลทหารนิคมสายฟ้าครับ